หลวงจังหวัดเชียงรายค่ะขณะนี้เป็นเวลา 15:50 นาทีเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดที่นั่งและปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลงโปรดระมัดระวังขณะบริเก็บของเหนือศีรษะรวมทั้งตรวจเช็คสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนลงจากเครื่องด้วยค่ะสายการบินไทยและแอร์รู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งได้ต้อนรับท่านบนเที่ยวบินนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความประทับใจจากการบริการของเราสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ landairthai.com หรือศูนย์บริการลูกค้าหมายเลขโทรศัพท์ 02-529-9999 สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ